สวัสดีครับทุกท่านก็กลับเข้าสู่โปรเจกต์เมืองกินโฮปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อคราวที่แล้วเราก็ได้สร้างสวนสาธารณะแห่งแรกของเมืองกันไปแล้วและยังไม่ได้เริ่มทำในส่วนของการวางตึกหรือทำพวกส่วนของโซนนิ่งย่านต่างๆกันแต่ยังไม่มีแหล่งพลังงานไฟฟ้าที่จะใช้ในเมืองนี้และในวันนี้เราก็จะสร้างฟาร์มกังหันลมกันสาเหตุที่ผมเลือกอันนี้คือผมต้องการสร้างเมืองที่เน้นใช้พลังงานสะอาดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและเข้ากันกับชื่อของเมืองและคอนเซปต์ของเมืองที่ผมวางไว้นะครับ เรามาดูการสร้างกันดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยผมก็ขอเช็คดูพื้นที่ที่เหมาะสมกับการสร้างกังหันลมโดยผ่านทาง InfoViews โดยพื้นที่ที่ผมเลือกนั้นเนี่ยก็จะตั้งอยู่บนเนินเขาและอยู่ห่างจากตัวเมืองหลักพอสมควร ส่วนตัวกังหันลมที่ผมเลือกใช้นั้นก็มาจาก Steam Workshop นะครับจริงๆเนี่ยผมได้วางถนนไว้เป็นไกด์ไลน์ในการวางตัวกังหันลมเนี่ยเพื่อให้รู้ระยะห่างระหว่างกันแบบคร่าวๆและไม่ต้องการให้มันถี่จนเกินไปเพราะจะดูไม่สมจริงนะครับโดยตัวฟาร์มกังหันลมนั้นเนี่ยผมได้แรงบันดาลใจมาจากหลายๆพื้นที่แต่ที่เลือกไว้คือฟาร์มกังหันลมแห่งหนึ่งในแมสซาชูเซตส์นะครับแต่ในเมืองที่ผมทำอยู่เนี่ยคือมันมีต้นไม้อยู่เยอะและคงไม่ได้เหมือนกับต้นแบบที่ดูใน Google Earth นะครับ ถนนที่เห็นในขณะนี้ก็จะเป็น The Rural Road ของ Lonic City 9 ไว้เป็น Service Road สำหรับในพื้นที่ฟาร์มแห่งนี้นะครับ จะมีการปรับระดับพื้นที่ตามจุดต่างๆ และใช้ Move It และ Node Controller ในการปรับแต่ง Node Segment ของถนนด้วยเช่นกัน ถัดมาผมก็จะมาสร้างทางหลวงอีกเส้นทางหนึ่งขึ้นมานะครับ โดยผมใช้มอดที่มีชื่อว่า Parallel Road Tool ด้วย ตัดผ่านตรงช่องเขาซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของฟาร์มกังหันลมทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ทะลุอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่งเตรียมทำทางเชื่อมกับทางหลวงสายหลัก กลับมาที่ฟาร์มกังหันลมกันต่อ ผมก็จะทำถนนสายเล็กๆพร้อมกับจุดเข้าออกของทางหลวง การออกแบบเนี่ยก็จะเป็นแบบง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับ ส่วนของการวางต้นไม้เนี่ยผมก็ยังใช้เซตต้นไม้เหมือนเดิมนะครับเหมือนก็คราวก่อนเลยซึ่งก็คือมิสเตอร์ไมสันพีโดโมแล้วก็เกรเฟมนะครับพร้อมกับตัวช่วยมอดฟอเรสต์บัชคือระบายต้นไม้ไว้ตามจุดต่างๆแต่จะมีบางช่วงเนี่ยที่ผมเว้นพื้นที่ว่างไว้ และใช้ต้นไม้ที่ไม่สูงจนเกินไปพร้อมกับใส่หญ้าเพื่อเพิ่มรายละเอียดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจะใช้ไอเทมที่เป็นรั้วไม้ที่มาจาก DLC Park Life เอามาประยุกต์ใช้เป็นราวกันตกแบบไม้ตรงบริเวณแนวขอบถนนที่เป็นจุดเสี่ยงนะครับ
ในจุดนี้เนี่ยผมก็จะมีการใช้ก้อนหินของ Gray Frame นะครับเพื่อเพิ่มรายละเอียดให้กับพื้นที่ด้วยเช่นกันและมีการใช้ Procedural Objects เพื่อแปลงก้อนหินนี้และทำการ Flip Object และแก้ไข Normal ให้แสดงผลได้อย่างถูกต้องนะครับมีการวางซ้อนกันคล้ายๆกับหน้าผาแล้วก็ระบายพื้นที่ดินใส่หญ้าให้มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ มาดูในส่วนของทางแยกต่างระดับเนี่ยคือส่วนนี้เนี่ยผมก็จะทำแบบสแต็กซ้อนกันขึ้นไป 3-4 ชั้นผมได้ดูทางแยกต่างระดับตามเมืองใหญ่ๆเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเมืองซีแอตเทิลและอื่นๆอย่างลอสแอนเจลิสก็ดูไว้เป็นแนวทางและเป็นแรงบันดาลใจด้วย มีการปรับแต่งถนนต่างๆตามความเหมาะสมซึ่งในจุดนี้เองเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มจุดทางเข้าออกของทางหลวงเพิ่มเติมที่อาจจะต้องรอให้ผมสร้างสนามบินและพัฒนาพื้นที่รอบๆส่วนนี้ซึ่งก็เป็นแผนในอนาคตนะครับและผมก็ได้สร้างทางรถไฟลอดผ่านตรงทางแยกต่างระดับนี้ด้วยเพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับสถานีกลางของเมืองนะครับถัดมาในส่วนนี้ผมก็จะทำเป็นสถานีไฟฟ้าของฟาร์มกังหันลมนะครับโดยที่ผมทำจะมีอยู่2ที่นะครับคือได้แรงบันดาลใจมาจากสถานีไฟฟ้านอกเมืองของลอสแอนเจลิสแต่อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นลดขนาดลงมาและอาจจะไม่ได้ใกล้เคียงกับขนาดของจริงสักเท่าไหร่แล้วก็มีสร้างเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงลากข้ามเขาไปเพื่อจ่ายไฟให้กับเมืองคือต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้เอ็กซ์เพรสในการวางตัวสถานีไฟฟ้าการเชื่อมสายไฟก็อาจจะดูมั่วๆนิดนึงนะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการตีเส้นบนถนนโดยใช้มอดที่มีชื่อว่า Intersection Marking Tool นะครับคือตรงนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนสีด้วยเพราะของดั้งเดิมเนี่ยมันจะเป็นเส้นสีขาวแล้วก็มีการใส่รั้วของ Bad Idea นะครับและส่วนเกตเนี่ยก็จะเป็นของ DLC Natural Disaster นะครับ
โดยระหว่างสองข้างทางของเสาส่งไฟฟ้านั้นเนี่ยจะมีการเว้นพื้นที่ว่างไว้ระยะประมาณหนึ่งมีเพิ่มรายละเอียดใต้เสาส่งและจะไม่วางต้นไม้ใกล้บริเวณเสาส่งไฟฟ้าเด็ดขาดเพราะนอกจากจะไม่สมจริงแล้วในชีวิตจริงก็เป็นเหตุผลหนึ่งคือเรื่องความปลอดภัยนะครับเวลาเกิดลมแรงอะไรอย่างเงี้ยต้นไม้เนี่ยมันจะไปทับเส้นสายส่งเนี่ยมันทำให้ไฟฟ้าดับอะไรประมาณนี้ ตรงจุดนี้ก็จะทำเป็นที่พักของพวกอะไหล่หรือชิ้นส่วนที่ใช้กับกังหันลมนะครับและผมก็จะใส่ชิ้นส่วนที่เป็นใบพัดโดยการคอนเวิร์ตกังหันลมให้เป็นแบบ PO จากนั้นก็เลือกเอาเฉพาะส่วนที่เป็นชิ้นส่วนใบพัดเพียงอย่างเดียวโดยการเลือกจุดที่เป็นสีฟ้าๆนะแล้วก็ปรับแต่งอีกเล็กน้อยสุดท้ายก็เสร็จพร้อมวางได้ตามปกติเลย ขับมาส่วนสุดท้ายคือการตกแต่งพื้นที่บริเวณทางหลวงจะมีการใส่ต้นไม้ข้างทางและหญ้าเข้าไปและมีการเพิ่มป้ายแนะนำบนทางหลวงถังน้ำบริเวณทางแยกแล้วก็มีตกแต่งอุโมงค์ให้ดูมีความสวยงามโดยใช้แอสเซทที่มีชื่อว่า Tunnel Entrances ของ Lonic City 9 นะครับ โดยรวมของในตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับซึ่งในตอนถัดไปเนี่ยผมก็จะเริ่มลุยทำเมืองกันจริงจังสักทีรอติดตามชมกันนะครับแล้วก็อีกเช่นเคยถ้าใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับและพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ